นที่เราติดตามกันมานี่แหละเพราะฉะนั้นเราตามเทรนด์เดย์กันมาเนี่ยอยู่2วันละถูกปะขออภัยครับเทรนด์ชั่วโมงเราตามกันมา2วันแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นการยืนเทรนด์ชั่วโมงที่เราวางที่เรามองว่าโอเคมันเบรก W2 กันขึ้นมาเนี่ยเราตั้งเป้าละ1850ตั้งธงไว้เลยอยู่1850ถ้ามันยืนเทรนด์ชั่วโมงตัวนี้แล้วพาไปถึง1850เลยทีเดียวที่ผมบอกแหละว่าเทรนด์ชั่วโมงไอ้ตัวนี้แหละถ้ามันพาไปเลยด้วยเทรนด์นี้สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาอัปเดตในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ทองคำประจำวันที่9พฤศจิกายน2564ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งกันเข้ามาผ่านทางคอมเมนต์ต่างๆนะครับก็จริงๆผมก็ได้อ่านเองด้วยเหมือนกันนะครับก็แบบอ่านแล้วก็ดีใจนะครับก็มีกำลังใจที่จะทำงานกันต่อไปนะครับแล้วก็ทีมงานที่ทำงานตัดต่อต่างๆกันก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนพวกเรานะครับบางท่านก็บอกว่าติดตามกันทุกวันเลยนะครับก็ดีใจครับมีแฟนคลับกันด้วยใช่ไหมนะครับนะก็บางท่านนะครับก็คอมเมนต์กันมาจากรับชมกันจากแดนไกลเลยนะครับจากนอกประเทศกันเลยก็ขอบคุณด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับเราได้มีแรงทำงานกันต่อไปนะครับก็หวังว่าเราจะนำเสนอสิ่งดีๆออกมาให้ท่านได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับนะก็ตราบใดที่ยังมีผู้สนับสนุนกันอยู่นะครับมีเอาเป็นว่าครับภาพเดือนครับตอนนี้ที่เราติดตามกันอยู่จริงๆในเดือนที่แล้วมันพลิกโผพลิกตำรามาอยู่พอสมควรนะครับหลังจากที่ถูกกดดันตั้งแต่เซฟนะครับตั้งแต่กันยาตั้งแต่ตุลาแต่ราคาก็ยังไม่ถูกยอมทุบเสียทีนะครับจนกระทั่งราคาเบรกขึ้นมาในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเบรกขึ้นมาด้วยนอนฟอร์มนะครับก็ตอนนี้เรามองเป้าหมายกันอยู่ที่บริเวณ W1 นะครับขออภัยขอมาตั้งเป้าอยู่ที่ W1 นะครับราคาอยู่ประมาณ1850ทำไมผมถึงบอกประมาณนะครับผมเทรดด้วยเทรนไลน์ผมต้องออกตัวก่อนผมเทรดด้วยเทรนไลน์นะครับเพราะนั้นในทุกๆช่วงเวลาเทรนไลน์ตัวนี้จะเปลี่ยนราคาไปเรื่อยๆนะครับนะเทรนไลน์ที่ผมพูดถึงคือเทรนไลน์ตัวนี้นะครับไม่ใช่เทรนไลน์ตัวนี้เพราะเทรนไลน์ตัวนี้หลายคนอาจจะคงไม่ได้ถึงได้เทรดหรอกนะครับแค่เทรนไลน์ระดับวีคตรงนี้ผมว่าน้อยคนมากละที่จะเทรดกับผมนะครับแต่ว่าเทรนหลักตัวนี้ผมไปเทรดนู่นเลยครับทองคำแท่งไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้สนใจผมขอพูดถึงเทรนด์วีคตัวนี้ละกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เป้าหมายที่ผมคุยไว้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ1850ที่เราติดตามกันอยู่นะครับนะการทดสอบที่ W1 ครับขออภัยหลังจากที่ break W2 กันขึ้นมาทีนี้สิ่งที่ผมติดตามกันอยู่ระวังอยู่ตอนนี้ก็คือผมยังมีความกังวลว่าถ้าราคาวิ่งกระชากแรงๆแบบนี้ถ้าภาพนี้มาผมให้ระวังหลังจากการที่ราคาขึ้นมาทดสอบบริเวณ W1 นะครับหรือราคาแถว1850เมื่อราคาขึ้นมาถึงแถวนี้ให้ระวังให้ติดตามให้ดีครับเพราะว่าจากพฤติกรรมเดิมหลังราคาทดสอบราคากระชากลงแรงนะครับขออภัยครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงโทรศัพท์นิดนึงนะครับลืมปิดเสียงนะครับโอเคหลังจากที่ราคาขึ้นมาทดสอบครับราคาก็กระชากลงแรงทั้ง2ครั้งที่ผ่านมาพฤติกรรมเดิมเหมือนกันนะครับคือทดสอบแล้วกระชากลงแรงแต่การทดสอบครั้งแรกกระชากลงแรงกว่าครับภายใน1เดือนหรือเดือนเดียวนั้นนะครับราคาวิ่งขึ้นประมาณ80เหรียญทองคำครับแล้วก็เทขายลงมาประมาณ150เหรียญทองคำครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมกราปีที่ผ่านมามกราที่เพิ่งผ่านมานี่แหละนะครับแล้วตอนนี้เริ่มเข้าใกล้
จุดนั้นอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องติดตามต้องระวังให้ดีครับว่าถ้าราคาเข้ามาใกล้ๆหรือทดสอบแถวนี้ก็คือ1850ทดสอบแล้วถ้ามันขึ้นแรงๆขึ้นเร็วๆเหมือนที่ผมตามเนี่ยทำไมผมถึงมาตามไทม์เฟรม1 ชั่วโมงเพราะภาพนี้แหละเพราะภาพการเบรกแล้ววิ่งนี้แหละผมถึงมาเกาะกับชั่วโมงเพราะผมคิดว่าจะขึ้นมา1850แบบแรงนะครับผมถึงต้องกระโดดเข้ามาเกาะนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเบรกเทรนชั่วโมงออกก็จบกันนะครับจริงๆตอนนี้ทางทีมได้ทำในส่วนของเทมเพลตในการตีเทรนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับที่เราใช้วิเคราะห์กันเนี่ยเดี๋ยวยังไงแอดมินนะครับช่วยส่งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยก็ดีนะครับที่ผมได้ส่งเอาไว้ให้ในห้องก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นตัวโหลดเทมเพลตนะครับเอามาให้เพื่อนๆก็ได้นะครับเป็นเทรนไลน์ทั้งหมดที่เราตีก็สามารถโหลดเอาไปใช้สำหรับ MT4 นะครับเทรนชั่วโมงที่ผมตีไว้ก็คือเทรนนั้นแหละเทรนเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนี่แหละคือผมถึงมาเกาะกับชั่วโมงถ้าชั่วโมงหลุดออกมานั่นคือจบเพราะฉะนั้นตรงนี้วันนี้ข่าวตัวนี้ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าลุงจะมาท่าไหนไม้ไหนแหละนะครับแต่ส่วนตัวผมจะเน้นทางเทคนิคซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมยังมอง1850อยู่ถ้าไม่หลุดเทรน1 ชั่วโมงเกาะไปก่อนครับแล้วถ้าเบรกชั่วโมงออกมาเมื่อไหร่ให้ระวังนะครับให้ระวังนิดนึงการเทตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นซ้ำภาพเดิมอาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมาติดตามกันที่ในส่วนของเทรนด์เดย์นะครับมาในภาพของเทรนด์เดย์สักนิดหนึ่งทีนี้การขึ้นมา1850อย่างที่ผมบอกมันมีกรณีที่ขึ้นแบบขึ้นแรงคือขึ้นแบบขึ้นตั้งหลับหูหลับตาขึ้นอย่างเดียวอะไอ้ที่มันหลับหูหลับตาขึ้นเนี่ยถ้ามันหลับหูหลับตาขึ้นระวังการเทหนักๆอันนี้คือการขึ้นแบบหลับหูหลับตาขึ้นแต่ถ้าราคาไม่ได้ขึ้นแบบกระชากขึ้นคือเบรก1 ชั่วโมงลงมาพักฐานก่อนตรงนี้อันเนี้ยผมมองว่ามีโอกาสทะลุ W1 ครับมีโอกาสทะลุ W1 ได้ครับถ้าพักฐานก่อนแล้วค่อยไปเพราะมันเป็นการขึ้นแบบแข็งแรงครับขึ้นแบบมีฐานครับมันจะต่างจากการขึ้นครั้งก่อนๆอันนี้คือข้อแตกต่างข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือการยกโลครับจริงๆยกโลเนี่ยมันยกมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจุดเหล่านี้ในไทม์เฟรมระดับวีคระดับเดือนมองกันอยู่ครับอย่างที่ผมบอกจริงๆผมมีระดับแบบทองแท่งที่เราเทรดกันนะครับอันเนี้ยเป็นเมกะเทรนเลยถือแบบ5 ปี10 ปีใครที่ออมทองต้องเล่นเทรนนี้ถ้าบอกว่าตัวเองออมทองต้องมาเล่นเทรนนี้กับผมนะครับเข้ามาคุยกันได้สำหรับใครที่ออมในทองมองแบบ5 ปี10 ปีวางแผนเกษียณชีวิตแล้วทำงานไม่ได้ทำงานแล้วนะครับคือจริงๆถามว่าลงทุนในทองคำถ้าไปเทรดแบบ1 นาที5 นาที15 นาทีมันก็คือความเสี่ยงสูงแหละครับไม่ต่างจากการพนันนะครับแต่ถ้าเกิดมองว่าตัวเองออมมองว่าตัวเองวางแผนเกษียณในทองคำก็สามารถทำได้วางแผน5 ปี10 ปีข้างหน้าทำได้ครับเพราะมันคือ safe haven ครับมันคือ asset มันคือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับในระยะยาวมันจะเติบโตไปเรื่อยๆเนี่ยแหละจุดเนี้ยที่มันยกฐานขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าราคาพักตรงนี้พักก่อนสร้างฐานก่อนแล้วค่อยๆไปขึ้นแบบไม่ได้เป็นสตรองเทรนขึ้นแบบไม่ได้เป็นซูเปอร์สโตร์ตั้งฐานให้เห็นก่อนมีโอกาสทะลุ1850ได้นะครับถ้าทะลุ1850ได้มองที่ไฮเดิมครับจุดทดสอบเดิมเลยก็คือ1914ที่เราตามเคยไปเล่นกันตรงนั้นแหละถูกไหมเนี่ยทีเนี้ยต้องอยู่ที่พฤติกรรมตรงนี้ละเพราะฉะนั้นเทรนชั่วโมงที่เรากำลังตามกันอยู่ในแผนที่เราคุยกันมาตั้งแต่กลางวันเรายังตามตัวนี้อยู่มี2 มุมครับถ้าไปเลยก็ดีเก็บกำไรระยะสั้นแล้วออกตีหัวเข้าบ้านจบแต่ถ้าพักโอเคก็ปิดกำไรบางส่วนก่อนแล้วก็รอพักแล้วก็เก็บออเดอร์ใหม่ก็อาจจะเป็นชุดบายชุดใหม่นะครับที่มีการย่อและเก็บในระดับ4 ชั่วโมงอันนี้ผมมองอยู่2 กรณีนะครับอ่าตอนนี้ลุงน่าจะพูดผมก็พูดชนลุงเลยใช่ไหมนะครับโอเคมาดูที่ time frame ระดับ4 ชั่วโมงกันบ้างทีนี้แหละ
ผมถึงบอกว่าไอ้4 ชั่วโมงไอเดย์อะปกติผมไม่ได้ลงไปถึงชั่วโมงด้วยซ้ำแต่มันไม่มีทรงให้เล่นเลยเห็นไหมครับมันไม่มีจังหวะเลยการวิ่งแบบนี้การเดินแบบนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของซูเปอร์สโตร์หรือการเดินแบบสตรองเทรนแต่ถ้าเกิดในเทรนไลน์เขาจะเรียกว่าเดินแบบสปีดไลน์เลยเดินบนสปีดไลน์เลยนะครับในการเดินบนสปีดไลน์เนี่ยในเรื่องของสปีดไลน์เนี่ยไปหาอ่านกันได้นะครับเว็บไซต์ของเราก็มีเหมือนกันในเรื่องของสปีดไลน์นะครับก็ผมไม่ขอไปพูดตรงนั้นเยอะแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเป็นการเดินแบบที่มีความชันมากๆหาจังหวะเข้าไม่ได้เลยนี่คือหนึ่งในพฤติกรรมตรงนั้นที่เกิดขึ้นทำให้ผมถึงต้องลงไประดับแบบชั่วโมงและผมคิดว่ามันจะเดินเกาะกับชั่วโมงเพื่อที่จะไป1850นี่คือที่ผมกำลังมองภาพนี้อยู่แต่ไม่รู้ว่าลุงจะพลิกตำราหรือเปล่าไม่รู้จะเจอข่าวนอกตารางอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตรงนี้ใน4 ชั่วโมงผมถึงคงไม่ได้พูดในระดับ4 ชั่วโมงแหละแต่เดี๋ยวเราจะลงในระดับ1 ชั่วโมงกันเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์บนแพลตฟอร์มนิดหนึ่งนะครับจะมีลงมาช่วง 1,800 ก่อนขึ้น 1850ไหมครับถ้าขอบคุณสำหรับคำถามของคุณพานุด้วยนะครับบน YouTube นะถ้าราคาลงมา1800นะครับก็คือบริเวณนี้แหละ1800เนี่ยถ้าราคาลงมา1800ผมคงไม่มองแค่1850ครับผมจะมองที่19เอาถ้าเกิดไฮเดิมก็คือ1914ครับถ้าราคาย่อก่อนนะเพราะมันจะขึ้นแบบมีฐานขึ้นแบบแข็งแรงครับแต่ถ้าราคาขึ้นเลย1850เลยผมมองว่าขึ้นแล้วมีโอกาสทุบหนักได้อันนี้ต้องระวังเพราะมันขึ้นแบบไม่มีขาไม่มีฐานนะครับต้องมองทั้ง2กรณีนะครับไอ้จุดเปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ที่นี่ครับมันอยู่ที่ชั่วโมงครับที่เราจะมาคุยมาอัปเดตกันสำหรับแผนที่เราติดตามกันมานี่แหละเพราะฉะนั้นเราตามเทรนเดย์กันมาเนี่ยอยู่2 วันละถูกปะขออภัยครับเทรนชั่วโมงเราตามกันมา2 วันแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นการยืนเทรนชั่วโมงที่เราวางที่เรามองว่าโอเคมันเบรก W2 กันขึ้นมาเนี่ยเราตั้งเป้าละ1850ตั้งธงไว้เลยอยู่1850ถ้ามันยืนเทรนชั่วโมงตัวนี้แล้วพาไปถึง1850เลยทีเดียวที่ผมบอกละว่าเทรนชั่วโมงไอ้ตัวนี้แหละถ้ามันพาไปเลยด้วยเทรนนี้ระวังการเทขายแรงแต่ถ้าในกรณีที่เบรกไอ้เทรนตัวเนี้ยออกมาก่อนเบรกลงมาก่อนพักก่อนตั้งฐานก่อนอาจจะลงลึกผมมองถ้าเกิดว่าหลุดลงมาเนี่ยอาจจะลงลึกด้วยซ้ำนะครับอาจจะมีลงมา1790ก็ได้มีโอกาสลงมาเล่นลึกแถวนี้ได้เลยครับ17901795นะครับจริงๆตัวเลขผมคุยไว้เมื่อเช้าก็คือ1795ถูกไหมนะครับถ้าหลุดชั่วโมงลงมามีโอกาสลงมาเล่น1795ได้ครับถามว่ามันดีกับการขึ้นระยะยาวดีกับการขึ้นระยะยาวขึ้นช้าแต่มั่นคงนะครับถ้าหลุดนะคือขึ้นช้าแต่มั่นคงแต่ถ้าเกิดว่าไปเลยวิ่งเลย1850เลยด้วยเทรนชั่วโมงรอบนี้เลยอันเนี้ยจะขึ้นเร็วแต่ฐานไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นมีโอกาสทุบหนักได้ซึ่งถ้าเกิดเจอทุบหนักตรงนั้นแล้วผมเห็นเทรนผมอาจจะมองลงไปข้างล่างเลยครับ1680เลยเพราะนั้นมันต่างกันเนี่ยตรงเนี้ยจะเอาอยัางไงจุดเปลี่ยนตรงนี้แหละไปเลยไหมไปเลยก็ได้ถ้าไปเลยผมรอทุบข้างบนแหละนะครับนะเป็น2กรณีเป็น2แพทเทิร์นนะครับจริงๆถามว่าไอ้ภาพพวกเนี้ยผมเชื่อว่าคุณอาจจะเห็นอยู่บ่อยๆคือการราคาลากเหมือนลากไปกิน SL กันแหละแล้วมันก็พลิกลงอ่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเจอแต่หลายๆคนน่ะอาจจะไปเห็นใน5นาทีอาจจะได้ไปเห็นใน15นาทีซึ่งมันไวมากๆครับแต่พฤติกรรมนี้ที่มันลากขึ้นไปกิน SL ลากที่หลอกสับขาหลอกแล้วก็พลิกลงอ่ะในไทม์เฟรมระดับวีคก็มีก็เกิดขึ้นในไทม์เฟรมระดับเดือนก็เกิดขึ้นเหมือนกันไม่ใช่ไม่เกิดมันเกิดครับ
แต่มันเกิดแล้วเราได้มีเวลาเตรียมตัวไงเพราะอย่างที่ผมบอกว่าไอ้ที่ผมบอกว่าในเดือนมกราต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแท่งเดือนของเดือนมกราเนี่ยมันลากขึ้นไปเนี่ยประมาณ80เหรียญถึง100เหรียญเลยแหละนะครับแล้วมันทุบจากข้างบนเนี่ยก็คือกรอบคือจาก W1 ตัวเดียวกันเนี่ยมันลากลงมาถึง W3 เลยราวๆ200เหรียญภายในเดือนเดียวครับเพราะฉะนั้นนี่คือการลากกินแหละนะครับสะบัดเมานะครับพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นเหมือนกันในไทม์เฟรมใหญ่ก็เกิดขึ้นครับแต่ไทม์เฟรมใหญ่ในช่วงที่มันเกิดขึ้นน่ะมันใช้เวลาเป็นสัปดาห์แต่ถ้าเกิดเราเทรดในไทม์เฟรม5นาที15นาทีหรือ1ชั่วโมงอ่ะเราอาจจะเห็นแค่ในช่วงแค่ประมาณ15นาทีอาจจะเห็นในช่วงแค่15นาทีอาจจะเห็นแค่ในช่วง1ชั่วโมงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นจังหวะเราไม่ได้เตรียมตัวแต่อันเนี้ยผมวางแผนแล้วผมเตรียมตัวว่าผมกำลังดูอยู่ว่าอาจจะมีการลากแบบนั้นเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้ากระชากขึ้นอย่างเดียววิ่งขึ้นอย่างเดียวพฤติกรรมเหมือนกันเลยครับไอ้ที่มันเกิดขึ้นใน15นาทีเนี่ยเวลาที่มันจะวิ่งหลอกหรือ1 time frame 1ชั่วโมงเวลาที่มันจะวิ่งหลอกเนี่ยมันจะวิ่งเราจะเห็นว่ามันวิ่งชันขึ้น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 ถูกไหมครับมันชันขึ้นจนที่เราไม่คิดว่ามันจะลงแล้วเมื่อไหร่ที่ทุกคนคิดว่ามันไม่น่าจะลงแล้วทุกคนรอย่อแล้วบายนั่นแหละครับมันจะทุบลากยาวแล้วก็โดนลากกันมันต้องขึ้นถึงระดับนั้นให้ได้ขึ้นถึงระดับที่ทุกคนไม่สนใจหน้าช็อตแล้วนั่นแหละแล้วมันจะลงแบบหลับหูหลับตาลงนะครับนะตรงเนี้ยคือจุดที่เราติดตามกันอยู่นะครับจนแล้วจนรอดตอนนี้3 ทุ่ม 20แล้วลุงลุงว่าไงบ้างนะครับใครดูลุงอยู่บ้างนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดที่น่าติดตามเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์บน YouTube สักนิดหนึ่งนะครับใครมีคำถามสามารถส่งเข้ามาได้นะครับนะ1914เป็นไฮเดิมของเดือนไหนปีไหนครับผมเปิดกราฟเดือนให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับไม่ต้องถึงกราฟเดือนครับกราฟวีคนะครับก็3-4เดือนที่แล้วนะครับเดือน6ครับเดือน6ครับที่ขึ้นไปทดสอบ1914ครับเดือน6ก็เดือนนี้เดือน11ก็5เดือนที่แล้วครับจริงๆก็ไม่นานนะ5เดือนที่แล้วเองนะครับลองไปติดตามดูนะครับก็ไม่นานแสดงว่าเพิ่งมาเทรดไม่นานใช่ไหมครับคุณไกลศักดิ์นะครับไม่นานเท่าไหร่ครับไม่นานเท่าไหร่ครับนะเป็นไฮเดิมที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจนะครับเพราะหลุดต้านนี้ไปแล้วเนี่ย1830แถวๆเนี้ยหลุดไปแล้วก็คือต้านต่อไป1914นะครับอันนี้กรณีถ้ากลับมาเป็นขึ้นคือต้องพักก่อน1สเต็ปทดสอบ1830แล้วพัก1สเต็ปอันเนี้ยมีโอกาสทดสอบ1914แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งผ่านแบบไม่สนใจ1830 1835เลยขึ้นมาทดสอบถึง W2 เลยคือขึ้นมา1850เลยโดยไม่สนใจอะไรเลยมีโอกาสเทหนักได้ให้ระวังนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของสปอตที่เราอัปเดตแผนกันสำหรับวันนี้นะครับก็ยังคงแผนเดิมนะสำหรับเทรนชั่วโมงยังเกาะเทรนนี้ไปอยู่ครับผมก็ยังเกาะเทรนนี้อยู่เหมือนกันนะครับก็ถ้าไม่มีคำถามในส่วนของสปอตเพิ่มเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปในส่วนของ US Index เพิ่มเติมนะครับยังไม่ได้เปิดดู US Index เลยเป็นไงบ้างนะครับมาครับมาดูในส่วนของ US Index ครับก็ยังนิ่งๆนะจริงๆก็จริงๆพลิกมาอยู่ในโซนลบตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับก็ยังนิ่งอยู่ที่เดิมนะก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะครับยังนิ่งๆอยู่ที่เดิมก็เดี๋ยวรอดูครับว่าอาจจะไม่รู้พูดอะไรไม่เข้าหูนักข่าวไม่เข้าหูนักลงทุนตรงไหนก็ขยับกันเมื่อนั้นแหละครับเดี๋ยวรอลุงก่อนนะครับรอลุงก่อนก็ไปตามแผนครับใครที่เทรดทองไปตามแผนแต่ทีนี้ก็เดี๋ยวเราต้องติดตามในภาพของ US Index ว่าในภาพรวมผมขอไม่ลงเยอะละกันนะครับขอพูดรวมๆเลยเพราะว่าวันนี้ในช่วงเวลา3 ทุ่มเราจะมาแค่อัปเดตกันเท่านั้นเดี๋ยวจะยาวเกินไปเนาะผมพูดภาพรวมง่ายๆว่าเทรนด์ US Index เป็นขาขึ้นอยู่
เพราะฉะนั้นในภาพของ US Index ด้วยความสัมพันธ์ถ้า US Index ขึ้นทองควรจะลงครับแต่ตั้งสติฟังให้ดีภาพที่ผมดูภาพนี้คือภาพระดับวีคนะครับดูไทม์เฟรมด้วยนะอย่าหลับหูหลับตาฟังเขาบอกว่า เขาบอกว่า US Index ยังขึ้นอยู่ทองน่าจะลงตั้งสตินิดนึงครับนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมองแบบไทม์เฟรม5 นาที15 นาทีซึ่งคนที่เทรดในระดับภาพใหญ่เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแล้วแบบบางทีฟังแล้วแบบเดี๋ยวต้องลงนะครับก็ตั้งสตินิดนึงว่าคุณรับการลากแบบเป็นร้อยเหรียญได้ไหมนะครับนะคือผมส่วนตัวผมสามารถ manage ตัวเองได้นะครับนะเพราะหลายๆท่านแบบรับ5 เหรียญ10 เหรียญไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าให้ไปรู้จุดที่ดีที่สุดของตลาดมันเป็นไปไม่ได้นะครับนะเพราะนั้นดูไทม์เฟรมที่ผมดูด้วยนะครับว่าผมวิเคราะห์ที่ไทม์เฟรมไหนอยู่นะครับนะแต่ว่าเอาละก็ยังมองว่าในระยะช่วงเนี้ยถึงอาจจะเป็นช่วงจบถึงไตรมาส1นะครับอาจจะไปตัดสินกันที่ไตรมาส1ไตรมาส2กันเลยนะครับของปี65ว่าจะยังยืนเทรนได้ไหมนะครับผมอาจจะเทรดรอบนั้นนะครับใครเล่นสั้นไม่ถูกใจต้องขออภัยด้วยนะครับนะนี่จะเป็นส่วนของ US Index ครับยังไงเดี๋ยวดีเทลเราคุยกันในวันปกติในช่วงเวลาปกติละกันเดี๋ยวผมจะไปลงลึกตรงนั้นให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทองคำแท่งครับมากันที่ในส่วนของทองคำแท่งกันสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆทองคำแท่งเนี่ยน่าสงสารครับโดนเงินบาทกดดันอยู่นะครับโดนเงินบาทกดดันอยู่ลงมาอยู่ประมาณ32เมื่อเช้าที่เราดูกันอยู่32.75 ตังค์และเหมือนจะคือจริงๆผมมองบาทไว้ที่32ถึง31.5เดี๋ยวไปอัปเดตกันนะครับเอาเป็นว่า28,100ถ้าหลุดแนะนำว่าควรหนีนะครับหรือมาเกาะกับสปอตสำหรับใครที่เล่นสั้นมาเกาะดูเทรนด์สปอตของตัว H1 หรือ Time Frame 1 ชั่วโมงถ้ายังยืนอยู่รอได้แต่ถ้าหลุดหนีมากับสปอตด้วยนะครับเพราะว่ามิฉะนั้นถ้ามันหลุด1 ชั่วโมงแล้วมันพลิกลงแล้วเมื่อสักครู่เราคุยกันไว้1795แล้วบาทก็แข็งอยู่อาจได้เห็นครับ17ขออภัยครับเดี๋ยวตกใจกันหมดนะ172ครับ27500อย่างน้อยๆนะครับในกรอบราคาด้านล่างถึง27500ถึง27250ครับเป็นแนวรับนะเพราะนั้นใครที่โอเวอร์เทรดเล่นหนักอยู่จัดการติดตามแผนปรับแผนแก้แผนวางแผนหน่อยนะครับนะก็ให้แนวรับเอาไว้บริเวณ 28,100 นะครับถ้าหลุดมาควรหนีครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของเงินบาทครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สักนิดหนึ่งนะครับแบบนี้การขึ้นที่แข็งแรงได้ยังนะครับแบบนี้เป็นการขึ้นที่แข็งแรงได้ยังแสดงว่าเพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับคุณเอลลี่อ่านผิดหรือเปล่าขออภัยนะครับคุณเอลลี่นะครับนี่ผมได้คุยไปละในการขึ้นแบบแข็งแรงนะครับคือถ้าเกิดราคาขึ้นแบบนี้ผมมองว่ามันขึ้นแบบไม่มีฐานผมมองว่าให้พักตัวก่อนแล้วค่อยขึ้นแบบนั้นจะแข็งแรงกว่าครับนะแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นแบบไม่สนใจอะไรแบบนี้ผมกลัวภาพเดิมจะซ้ำกลับมาลองไปดูประวัติกราฟดูในระดับเดือนนะครับมันมีจังหวะที่ลากขึ้นมาแบบนี้อยู่ประมาณ2 ครั้ง3 ครั้งในช่วงปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาทดสอบถึง1850คือมันเป็นจุดที่ณช่วงเวลานั้นของอีกจุดหนึ่งที่ไปทดสอบเนี่ยในจุดที่เป็นเทรนไลน์ครับจุดมันอาจจะอยู่สูงกว่านี้นะครับแต่ด้วยเทรนไลน์คือจุดที่เป็นเทรนไลน์ที่ไปทดสอบเนี่ยเทรนไลน์ตัวนี้เมื่อต้นปีมันอยู่ราคาหนึ่งณปัจจุบันมันอยู่ราคาหนึ่งนะครับเพราะว่าเทรนไลน์มันเป็น
เส้นที่มีความชันลงมาถูกไหมครับเพราะนั้นในช่วงเวลาหนึ่งมันอยู่อีกราคาหนึ่งครับณช่วงเวลาหนึ่งมันอยู่อีกราคาหนึ่งณช่วงเวลาหนึ่งอยู่อีกราคาหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ราคากำลังทดสอบตัวนี้อยู่คือเส้นเทรนเดียวกันในช่วงปีที่ผ่านมาครับทดสอบแล้วทุบครับทดสอบแล้วทุบครับทดสอบแล้วทุบครับพฤติกรรมเดียวกันทั้งหมดคือลากขึ้นมาเรื่อยๆลากหนักๆลากขึ้นมาหนักๆลากจนทุกคนคิดว่ามันขึ้นแน่ๆแล้วมันก็ทุบครับเพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้ลากขึ้นหนักๆลากจนทุกคนคิดว่าไม่มีทางลงแล้วผมคิดว่าจะยังลงครับแต่ถ้าเกิดว่ามันค่อยๆขึ้นไปค่อยๆมีฐานลงมาสร้างฐานก่อนอันน่าผมคิดว่าจะขึ้นแข็งแรงครับนะครับก็ฝากเอาไว้ครับนะขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตผ่านไปเลยนะครับเพราะว่าผมในไลฟ์เมื่อสักครู่เราคุยกันไป2-3รอบละในเรื่องนี้นะครับนะผมต้องขออภัยด้วยคุณเอลลี่นะครับเดี๋ยวยังไงรบกวนดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังได้นะครับนะเพราะว่ามันพูดเรื่องเดิมไป3 รอบแล้วไอ้เรื่องขึ้นแข็งแรงหรือเปล่านะครับนะต้องขออภัยด้วยจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเงินบาทนะครับอ่ะมาครับในส่วนของเงินบาทเป็นยังไงกันบ้างก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับก็ลบลงมาเพิ่มอีก3 ตังค์ไม่เยอะครับไม่เยอะเพราะว่าเมื่อเช้าที่เราติดตามกันเนี่ยอยู่3 บาทขออภัยครับ32.75ครับนะแต่ว่าตรงนี้ตอนนี้อยู่32.72นะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะครับนะลุงยังไม่แสดงอิทธิฤทธิ์นะครับนะเดี๋ยวอาจจะต้องรอสักพักนะครับเดี๋ยวพูดอะไรไม่ถูกใจไม่ถูกหูนักลงทุนเขาก็ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าในส่วนของเงินบาทนะครับตอนนี้ด้วยปัจจัยภายในประเทศเองก็อย่างที่เราบอกนั่นแหละว่าทั้งในส่วนของโควิดที่ดีขึ้นและก็การเปิดประเทศที่มาจากผลพวงของโควิดที่ลดลงเนี่ยมีโอกาสมีความน่าจะเป็นครับที่จะทำให้เงินบาทแข็งด้วยปัจจัยภายในประเทศเองมันต่างจากแข็งด้วยการที่ US อ่อนค่าเมื่อมาเทียบกับเงินบาทมันต่างกันถ้า US อ่อนค่าจนทำให้ดูเหมือนว่าบาทจะแข็งแต่จริงๆแล้วบาทไม่ได้มีนัยยะอะไรแต่ตัวขับเคลื่อนราคาเป็น US อะแบบเนี้ยผมมองว่ามันไม่ค่อยมีผลอะไรหรอกครับเพราะว่าถ้าเกิด US อ่อนค่าลงมานะครับแน่นอนในมุมของ US บาทมันก็เหมือนว่าบาทแข็งถูกปะราคาก็ลงแต่ในทางกลับกันเมื่อ US มันอ่อนค่าลงมาในส่วนของทองนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นที่ผมพูดในภาพนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่เทรดในส่วนของทองคำแท่งต้องมองทั้ง2ปัจจัยก็คือบาทแล้วก็สปอตถูกไหมครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่า US เป็นตัวขับเคลื่อนถ้า US อ่อนแน่นอนก็เหมือนบาทแข็งทองก็ขึ้นถูกไหมสุดท้ายแล้วไอ้ภาพตัวเนี้ยไอ้ภาพของการขับเคลื่อนด้วย US แบบเนี้ยครับมันก็ทำให้แท่งไซด์เวย์ไงไม่ได้ไปไหนอยู่ที่เดิมครับเหมือนช่วงที่ผ่านมาในช่วง3-4 เดือนที่ผ่านมานั่นแหละครับนะเพราะว่าปัจจัยมันมาจาก US ล้วนๆเลยนะครับในส่วนที่ทองลงก่อนหน้านี้แล้วในส่วนของทองคำแท่งไม่ลงมาด้วยก็ได้ของเนี่ยแหละครับเนี่ยคือโควิดได้บาทอ่อนช่วยพยุงไว้พอดีนะครับนะแต่ว่าพอโควิดดีขึ้นอ่ะไอเนี้ยซื้อมาเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็กลับมายังออกมาไม่หมดนะครับที่ซื้อมาจากโควิดนะยังไม่หมดนะ ที่ผมคุยกันอยู่ทุกวันก็คือมันซื้อมาเนี่ย3 บาทปรับตัวขึ้นมา3 บาทครับขายออกมาแล้วเนี่ยหลังจากที่โควิดติดแนวต้านอยู่20,000เนี่ยที่ผู้ติดเชื้ออยู่แค่วันละ20,000แล้วปรับตัวลดลงอ่ะเขาขายกันออกมาแล้ว1.50 บาทแต่มันยังเหลืออีก1.50 บาทไงเพราะมันซื้อมา3 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยผมถึงมองว่า32 บาทเนี่ยน้ำจิ้มผมมองมีโอกาสถึง31.50 บาทครับ เพราะจุดเบรกของเทรนด์รอบนี้มันอยู่ที่ประมาณ33มันอยู่ที่33ถ้าลบออกไป1.50 บาท
ความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นก็อยู่ประมาณสัก31.50 บาทครับนะเพราะฉะนั้นใครที่เทรดทองคำแท่งกันอยู่ก็ระวังกันด้วยสักนิดหนึ่งนะครับก็ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับนะครับเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตเช็คบน Facebook สักนิดหนึ่งนะครับบทวิเคราะห์อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณฤทธิลงค์นะครับฟุกแหละครับนะผมไม่ได้เป็นคนกำหนดกราฟขึ้นลงนะครับจริงๆนะจริงๆนะเพราะว่าคืออย่าเชื่อจนหมดครับอย่าเชื่อจนหมดเพราะว่าหลายคนตายเพราะเชื่อนี่แหละครับนะในการที่ผมเทรดผมใครที่อยู่ในกลุ่มน่าจะพอทราบดีผมเทรดน้อยมากๆครับเทรดน้อยมากๆเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะคุมเรื่องความเสี่ยงค่อนข้างมากนะครับเพราะนั้นบางทีจังหวะที่ผมมองจังหวะที่ผมถือได้จังหวะที่ผมลากได้ผมลากได้เป็นแบบเป็นหลายสิบเหรียญที่แบบไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรแล้วจุดตัดขาดทุนทีหนึ่งก็ประมาณ3% 1-3%นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องของการ manage ด้วยนะครับอย่าฟังว่าผมบอกว่าในเทรนด์ชั่วโมงมีโอกาสที่จะไปกันต่อแต่คุณไปโอเวอร์เทรดราคาพลิกลงมานิดเดียวเจ็บตัวหนักได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าให้การวิเคราะห์ผมไปเป็นดาบสองคมนะครับผมเน้นมากๆในการที่ให้เข้าใจด้วยตัวเองก่อนนะครับคือเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับผมก็พูดอยู่เสมอนะครับผมไม่อยากแบบไปบอกอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นเดี๋ยวลงผมคงไม่ทำแบบนั้นนะครับแต่ว่าเราเอาสิ่งที่กราฟมันแสดงออกมาให้เห็นแล้วผมเอามาแชร์ในมุมมองของผมดีกว่าแต่อย่าเชื่อจนลืมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจังหวะพลาดก็มีครับนะเพราะมันคือการบริหารครับส่วนหนึ่งสิ่งสำคัญมากๆก็คือ money management ด้วยนะครับผมเองก็ไม่ได้มาเทรดตรงนี้อย่างเดียวนะครับเพราะนั้นถามว่าในส่วนเซกชันของการลงทุนจริงๆผมมองแค่ปีหนึ่งชนะเงินเฟ้อได้ปีหนึ่งชนะกองทุนใหญ่ๆได้ผมถือว่าโอเคแล้วนะครับซึ่งนั่นหมายถึงประมาณสัก20%ถึง30%ต่อปีแบบเนี้ยผมก็พอใจแล้วนะครับเพราะนั้นตั้งสตินิดนึงนะครับผมฝากไว้นะครับหลายๆท่านมือใหม่เข้ามานะครับก็สำหรับใครที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับหากไม่ได้มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็หากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยกันต่อในกลุ่มสามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ากลุ่มกันมาได้นะครับส่วนใครที่อยู่บน Facebook ก็แอดมินได้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยเช่นกันนะครับปักหมุดไว้ให้แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่สนใจในตัวของตัวเทรนด์นะครับที่ผมใช้วิเคราะห์หรือว่าตีตรงไหนบ้างอะไรยังไงบ้างคือถ้าเกิดว่าใครมองออกว่าตีตรงไหนมาบ้างอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถตีเองได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เทมเพลตไปใช้ก็ฟรีครับไม่ได้ต้องสมัครไม่ได้ต้องอะไรก็ไปโหลดที่หน้าเว็บได้เลยฟรีๆไม่ต้องสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ถือว่าเอามาแลกเปลี่ยนกันละกันนะครับฟังแล้วเกิดพลังใช่ไหมครับพลังอะไรครับพลังไหนหลายพลังนะเนี่ยแลกเปลี่ยนกันครับแลกเปลี่ยนครับยินดีครับยินดีนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับผมก็ถือว่าแลกเปลี่ยนแล้วกันนะครับแลกเปลี่ยนแล้วกันเพราะว่าทุกวันนี้ก็เกือบจะทำงานฟรีกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนๆสมาชิกผมบอกว่ามือใหม่ใช่ไหมไปสมัครเดโมหมดนะครับทุกวันนี้เขาแซวกันอยู่ทั้งกลุ่มครับว่าสมัครเดโมกันหมดแล้วนะครับนะครับจริงๆผมคือผมเชื่อนะครับว่าถ้าวันหนึ่งที่ทุกคนสำเร็จนะครับเราก็จะสำเร็จไปด้วยกันนั่นแหละนะครับผมว่ามันสำคัญกว่าในเรื่องอื่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันครับนะครับโอเคก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคอมเมนต์สำหรับทุกคำถามนะครับก็ใครที่เพิ่งมาชมกันครั้งแรกกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับเราพบกันทุกวันเวลา3 ทุ่มบนไลฟ์นะครับแต่ในทุกวันช่วงเช้าผมจะอัปเดต
คลิปขึ้นมาให้นะครับอาจจะเป็นคลิปย้อนหลังนะครับก็ทุกวันนะครับก็ลงช่วงสักบ่ายๆแหละแถวๆนั้นนะครับแล้วก็มาสรุปจบกันตอนค่ำอีกทีหนึ่งจะได้ไม่พลาดเนื้อหาจากเรานะครับก็ถ้าไม่มีคำถามแล้วผมก็อาจจะต้องขอตัวลากันไปเท่านี้นะครับก็ยังนั่งเล็งๆลุงอยู่ว่าลุงเอายังไงนะครับลุงพูดไม่ใช่เหรอนะครับยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่ยังไม่รู้ว่าจะมีคลื่นใต้น้ำหรือเปล่านะครับหรือว่าไปโดนคำถามช่วงท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเปิดเอกสารมาให้ดูอย่างหนึ่งตอนจบพูดอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับเปิดเอกสารมาอุ้ยดูดีครับพูดมาอีกแล้วนี่ครับนะก็เอาไว้ครับฟังหูไว้หูผมเองก็ส่วนตัวผมเชื่อเรื่องของเทรนด์มากกว่าครับแนวโน้มภาพรวมภาพใหญ่ Trend is king ครับนะฝากเอาไว้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ